แดกดิอะไรวะใหญ่จังเลยพงไดนาไม้เข้าใจไหมแล้วก็มีด้วยมันกินอะไรวะนมไก่บีบไม่เลยผักชาติหมูน้ำมันพายเด็กแม่งเลยกูอ้วนจะจับปีกใส่น้ำมันจังเด่นแต่ก่อนอื่นปีกใส่แม่งลงไปขยี้ดีละคงได้ทำไมใส่แม่งหมดพอใส่แม่งน้ำมันพายน้ำมันจิ้งเหลนใส่แม่งหมดแล้วก็ขยำกูทำตามขยี้หั่นขวานนมอสุจิทุบแม่งหมดมันชอบหังตลอดเลยต่อไปบายองเนสต่อไปเปิดออกมาดิพงเดนไหมพามันไปจะกรอพงร้อนมันเลยใส่ดิใส่ฮะใส่แอนนาเดียวแล้วก็ใช้ไม่พายอันนี้สูตรกูเองกูไปทำจากพิกันมาเข้าใจไหมใส่ไหมรอแม่งโอ้ยไม่น่าเชื่อดูน่าอร่อยดีพาไม่เลยเอาไปแดกโอ้ยอะไรจอมเฮ้ยแล้วที่เหลือมีใครบ้างโอ้ยร้อนมันร้อนมากไอ้สัตว์อร่อย